ทุกท่านครับวันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำวันเสาร์ที่15พฤศจิกายน2568นะครับผมมีพัฒนาการล่าสุดเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับมีอยู่3หัวข้อที่จะขอนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนนะครับประเด็นแรกนะครับเมื่อค่ำของเมื่อวานนี้ได้มีการหารือทางโทรศัพท์ระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกับประธานาธิบดีสหรัฐท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยในการหารือเนี่ยมีท่าน รัฐมนตรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมรับฟังการสนทนาด้วยนะครับประธานาธิบดีสหรัฐได้สอบถามถึงสถานการณ์ล่าสุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการอัปเดตท่านประธานาธิบดีและย้ำว่าทั้งสองฝ่ายพึงที่จะต้องปฏิบัติตามถ้อยแถลงที่เห็นชอบร่วมกันเพื่อนำไปสู่สันติภาพนะครับอย่างไรก็ดีไทยมีความเสียใจที่กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดที่ทั้งไทยและกัมพูชาเห็นชอบที่จะเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังตกค้างตามแนวชายแดนรวมถึงการไม่ติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ฝ่ายกัมพูชายังคงบ่ายเบี่ยงข้อเท็จจริงด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีย้ำว่าท่านได้เดินทางไปตรวจสถานการณ์สถานที่นะครับเกิดเหตุด้วยตัวเองนะครับและท่านเองก็สามารถยืนยันได้ว่ามีการลักลอบติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ส่งผลให้ทหารไทยที่ลาดตระเวนตามปกติได้รับบาดเจ็บสาหัสสูญเสียขานะครับนอกจากนี้ฝ่ายไทยยังได้เชิญคณะผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยต่อคำถามของท่านประธานาธิบดีเกี่ยวกับความคาดหวังของไทยที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่าไทยยังคงยึดมั่นในสันติภาพแต่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงและแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงมีมาตรการป้องกันเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกในอนาคตดังนั้นการเดินหน้าต่อจึงขึ้นอยู่กับท่าทีของกัมพูชาด้วยเป็นสำคัญนะครับที่สำคัญที่สุด คือจะต้องเปิดพื้นที่จำนวน13แห่งที่เคยหารือกันไว้แล้วนะครับให้ฝ่ายไทยได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยไม่ขัดขวางการปฏิบัติการดังกล่าวทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนของทั้งสองฝ่ายประธานาธิบดีสหรัฐรับฟังอย่างเข้าใจนะครับและรับที่จะไปพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้และย้ำว่าทางสหรัฐและมาเลเซียพร้อมที่จะช่วยสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเดินหน้าในกระบวนการสันติภาพได้ในส่วนของท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็ได้ย้ำว่าตนมิได้ประสงค์ที่จะแทรกแซงการแก้ไขปัญหาของทั้งสองประเทศตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ซึ่งเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทยนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไทยมุ่งมั่นในแนวทางสู่สันติภาพแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้ก็จำเป็นต้องสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการใดๆที่จำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยนะครับอันนี้ก็คือหลายท่านคงได้เห็นสิ่งที่ท่านนายกได้โพสต์นะครับในโซเชียลมีเดียอันนั้นเป็นรายละเอียดที่ก็ตรงกับเรื่องนี้นะครับแต่เป็นรายละเอียดที่ท่านไปอ่านดูได้อันนี้คือสรุปที่ผมนำมาเรียนกับพี่น้องนะครับประเด็นที่2ครับการหารือทางโทรศัพท์ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับท่านอันวาอิบราฮิมไปหลังจากการ หารือกับประธานาธิบดีสหรัฐนายกรัฐมนตรียังได้โทรศัพท์หารือกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพื่อประสานข้อมูลที่ได้พูดคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งท่านอันวาได้แสดงความเข้าใจในฐานะที่มาเลเซียเป็นประธานอาเซียนนายอันวารับที่จะไปช่วยหาแนวทางที่จะให้กระบวนการสันติภาพเดินหน้าต่อไปได้นะครับโดยคำนึงถึงข้อเสนอของฝ่ายไทยในการนี้นายกรัฐมนตรีได้แจ้งต่อนายอันวาว่าท่านได้ตอกย้ำกับสหรัฐด้วยว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นหัวใจสำคัญของข้อตกลงที่ปรากฏในปฏิญญาร่วมนะครับ ดังนั้นทั้งสหรัฐและมาเลเซียรับทราบป
ประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญนะครับประเด็นที่เป็นหัวใจของข้อเรียกร้องของไทยคือเรื่องประเด็นทุ่นระเบิดประเด็นต่อมานะครับประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3ประเด็นเรื่องการเจรจาภาษีกับสหรัฐสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่3เนี่ยหลายท่านได้สอบถามเข้ามาที่ผมเนี่ยนะครับเรื่องท่าทีของสหรัฐในเรื่องการเจรจาภาษีผมขอเรียนว่าเมื่อคืนเช่นกันนะครับไทยได้รับแจ้งจากรองผู้แทนการค้าของสหรัฐว่าฝ่ายสหรัฐขอ suspend ระงับการเจรจากรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐหรือที่เรียกว่า Agreement on Reciprocal Trade Framework นะครับเป็นการชั่วคราวนะครับและจะสามารถกลับมาเจรจาความตกลงดังกล่าวได้อีกครั้งเมื่อฝ่ายไทยได้ให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตาม Joint Declaration และหวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเราไทยมีความผิดหวังนะครับในท่าทีจากผู้แทนการค้าสหรัฐโดยไทยได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เป็นประเด็นทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาต้องพิจารณาแยกออกจากประเด็นการค้าซึ่งก็เป็นประเด็นทวิภาคีที่เป็นผลประโยชน์ร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับในขณะที่ท่านประธานาธิบดีสหรัฐเองก็ได้ย้ำกับท่านนายกรัฐมนตรีในการหารือทางโทรศัพท์เมื่อคืนนะครับว่าสหรัฐมิได้ประสงค์จะแทรกแซงการแก้ไขปัญหาของทั้งสองประเทศตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่นะครับขอย้ำว่าสำหรับประเทศไทยครับประเด็นการค้าระหว่างประเทศและมาตรการทางภาษีของประเทศที่3เป็นเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจที่จะมีการพิจารณาโดยรอบคอบนะครับในกรอบการความร่วมมือทางการค้าและคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศคู่เจรจาเป็นสำคัญโดยรัฐบาลยังคงมีนโยบายขยายโอกาสทางเศรษฐกิจผ่านการเจรจาความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA การเปิดตลาดใหม่ๆการเข้าร่วมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกของไทยทั้งนี้ไทยยังคงยินดีและตระหนักในบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐนะครับในการสนับสนุนให้ไทยและกัมพูชาลดระดับความตึงเครียดระหว่างกันเพื่อนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนตามที่ปรากฏในการหารือระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินกับประธานาธิบดีทรัมป์โดยบนผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นสำคัญที่มุ่งสู่สันติภาพนะครับและนี่ก็เป็นประเด็น3ประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมขอแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ I would like to provide updates on Thai-Cambodian border situation and other updates under 3 key points today. First, salient points of a phone conversation between the Thai Prime Minister and the President of the United States of America. Yesterday evening on the 14th of November 2025, Prime Minister Anutin held a phone conversation with President Trump, with Foreign Minister Siyasak Pongketgao also present. President Trump inquired about the latest situation between Thailand and Cambodia, which allowed Prime Minister Anutin the opportunity to underline that both sides must adhere to the commitments mutually agreed upon to enable the achievement of peace. Therefore, Thailand expressed regret that Cambodia was the first to violate those agreements reached between the two parties, particularly in the case of landmines. And this is a critical agreement in the joint declaration to which both Thailand and Cambodia agreed to, namely to clear unexploded landmines along the common border and not to plant new ones. Prime Minister Anutin also explained that we have seen Cambodia continue to evade and distort the facts regarding a recent landmine incident that injured and maimed Thai soldiers, doing so without substantiated arguments. Prime Minister Anutin also shared with President Trump that he personally inspected the scene and can confirm with him that new landmines were indeed illegally planted. He also briefed President Trump that Thailand has also invited the third party, ASEAN Observer Team, to the area to investigate the incident, which they did yesterday. President Trump inquired about Thailand's expectation for resolving this issue
to which Prime Minister Anutin confirmed that Thailand remains committed to peace, but that it is Cambodia that must acknowledge the facts and take responsibility for the incident, including implementing measures to prevent similar incidents in the future. In relation to this, and most critically, Prime Minister Anutin underlined to President Trump that Thailand must be able to begin demining operations in the 13 area previously discussed without having to face obstructions to the operations. These operations will ensure that the safety of the people on both sides. President Trump expressed his understanding and committed to assist Thailand in discussing this matter with Cambodia. He emphasized that both the US and Malaysia are ready to support and enable both sides to move forward in the peace process. More importantly, President Trump also emphasized that he had no intention to interfering with the resolution of issues between the two countries through the existing bilateral mechanisms. This is an important point for us. Prime Minister Anutin underlined that Thailand has been firmly committed to advancing the path to peace. However, in the current situation, Thailand must reserve the right to take necessary actions to protect Thailand's sovereignty. Here, I would like to add that the ball is in the court of Cambodia, in fact, to demonstrate commitment to peace. On my second issues are salient points of phone conversation between the Thai Prime Minister and the Prime Minister of Malaysia. Following the phone conversation with President Trump, Prime Minister Anutin also spoke by phone with Prime Minister of Malaysia to share key points that were discussed with President Trump. Prime Minister Anwar expressed his understanding. In his capacity as ASEAN Chair, Prime Minister Anwar committed to assist in finding ways to move peace process forward while taking into account the Thai side's proposal. Prime Minister Anutin then informed Prime Minister Anwar that he had reiterated to the United States that demining was the core of the agreement contained in the joint declaration. And thirdly, as I've been inquired about some media on this issue, I'd like to address the issues of trade negotiations with the United States. On this regard, I'd like to inform that last night we have received a letter from the U.S. Deputy Trade Representative of the temporary suspension in negotiations under the Agreement on Reciprocal Trade Framework between Thailand and the United States, and that negotiation could resume once Thailand reaffirmed its commitment to implementing the joint declaration, with the hope that a solution to this matter can be reached as soon as possible. In this regard, we have to admit that we are naturally disappointed. Thailand has consistently reaffirmed that security and safety issues, particularly those that are a bilateral matter between Thailand and Cambodia, must not be linked to trade matters being discussed between Thailand and the United States, which represent the mutual interests of Thailand and the US. Meanwhile, the United States President himself emphasized to the Prime Minister during their phone discussion last night that the US does not intend to interfere in the resolution of issues between the two countries through the existing bilateral mechanism. Let me reiterate that for Thailand, international trade issues and third country tariff measures are matters of economic policy that are carefully considered within trade cooperation frameworks, with the interest of negotiating partners as a priority. The government continues to pursue policies to expand economic opportunities through free trade agreement, opening new markets, and participating in international economic cooperation framework in order to maintain Thailand's competitiveness on the global stage. Nonetheless, Thailand remains willing and recognizes the constructive role of the United States in supporting Thailand and Cambodia in de-escalating tensions in order to pave the way towards lasting peace, as reflected in the recent discussions between Prime Minister Anutin and President Trump. And Thailand will advance ahead
based firmly on our national interest and commitment toward peace, a sustainable peace. I thank you. และนี่คือการแถลงข่าวของผมในวันนี้นะครับผมหากท่านมีคำถามเชิญถามได้นะครับหากท่านยังไม่มีคำถามอะไรก็ครับเชิญครับฮัลโหลครับจากบก.โพสต์นะครับหลังจากที่เราได้รับอยากสอบถามเรื่อง tariff นะครับว่าหลังจากที่เราได้รับจดหมายเนาะจาก US ครับเกี่ยวกับเรื่อง tariff เนี่ยเราก็บอกว่าเรารู้สึกแสดงความผิดหวังหลังจากนี้ไปไทยทางการไทยจะทำยังไงต่อกับเรื่อง tariff เนี่ยครับคือตอนนี้นะครับท่านนายกเนี่ยก็ได้แจ้งทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์ไปแล้วนะครับถึงท่าทีไทยว่าเราซึ่งเป็นท่าทีที่เรายึดถือมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่สมัยประชุมอาเซียนซัมมิตนะครับตอนนั้นเราก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าเราแยกเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนปัญหาในแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาออกจากเรื่องการเจรจาการค้ากับสหรัฐนะครับเรื่องหนึ่งการเจรจาการค้ากับสหรัฐเนี่ยเป็นผลประโยชน์2ฝ่ายร่วมกันนะฮะระหว่างไทยกับสหรัฐเราจึงประสงค์ที่จะขอให้ทางสหรัฐเนี่ยแยกเรื่องนี้ออกจากกันนะครับโดยเราก็แสดงความมุ่งมั่นที่จะทั้งเจรจาการค้าเสรีต่อกับสหรัฐนะครับและพยายามที่จะใช้กลไกทวิภาคีหารือกับกัมพูชาต่อไปนะครับหารือในที่นี้ก็คือตามที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเราได้วางconditions ออกมา3 conditions ที่ต้องการตอนนี้เราก็บอมอยู่ในคอร์ดของกัมพูชานะครับ โทษครับท่านนายกได้เรียนเรื่องนี้อธิบายเรื่องนี้กับทางท่านประธานาธิบดีไปนะครับท่านประธานาธิบดีแสดงความเข้าอกเข้าใจนะครับมี understanding ในเรื่องนี้ดังนั้น way forward ที่จะดำเนินการต่อเนี่ยนะผมก็เข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้สื่อสารไปทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับว่าทิศทางท่าทีไทยเนี่ยมัน consistent กับเดิมนะครับที่เราใช้มาโดยตลอดก็คือขอให้แยกเรื่อง2 เรื่องนี้ออกจากกันและขออย่าใช้มาตรการทางภาษีในการกดดันเรานะครับซึ่งก็อย่างที่ผมเรียนท่านประธานาธิบดีทรัมป์ดูเหมือนมีความเข้าใจท่าทีเรานะครับท่านถึงได้ออฟเฟอร์ที่จะไปช่วยพูดกับสหรัฐแล้วถ้าท่านอ่านสิ่งที่ท่านนายกเอามาแชร์ใน Facebook เนี่ยท่านนายกยังได้พูดเลยบอกว่าถ้าสมมุติเราได้ดีมายสำเร็จเนี่ยก็ได้เคลียร์ทุ่นระเบิดสำเร็จเนี่ยก็ขอให้สหรัฐพิจารณาเรื่องภาษีให้ลดลงอีกนะครับซึ่งท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็พูดเชิงหยอกล้อนะครับว่าจะพิจารณาให้ด้วยดีนะครับก็ดังนั้นเรา way forward คือตอนนี้เราทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงการต่างประเทศแต่ว่ากระทรวงการค้านะครับก็ทั้งหมดนะฮะกระทรวงการคลังก็จะดำเนินการต่อในการเจรจาการเรื่องภาษีกับสหรัฐนะครับแล้วก็ผมก็ทางในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเราก็หวังว่าการพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีท่านนายกอันวาเนี่ยก็จะทำให้มีการช่วยกดดันให้กัมพูชาเนี่ยเข้าใจถึง implication ต่างๆที่ไทยวางแล้วก็ทางออกมันมีนะครับก็บอมอยู่ในคอร์ดกัมพูชาครับโอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วขอบพระคุณทุกท่านที่มารับฟังการแถลงข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ